หลังถูกรัสเซียเตือนอย่าได้คิดเล่นกับไฟทางหน่วยความมั่นคงของสหรัฐก็ออกมาย้ำชัดๆไม่ให้ยูเครนใช้อาวุธที่สหรัฐส่งให้ในการโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้แสดงท่าทีที่ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้จนเป็นช่องที่ให้เหล่าสสยูเครนออกมาทำการเรียกร้องรวมถึงผู้นำยูเครนก็ออกมาให้สัมภาษณ์กดดันเรื่องความไม่สะดวกในการใช้อาวุธของตะวันตกด้วยนายจอห์น เคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐออกแถลงข่าวย้ำชัดๆเกี่ยวกับคำถามที่ว่าถึงเวลาที่สหรัฐจะต้องพิจารณาอีกครั้งหรือไม่ถึงการที่ห้ามยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐในลักษณะของการโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียซึ่งเคอร์บี้ก็ได้ระบุว่าสหรัฐไม่สนับสนุนหรือให้เปิดการโจมตีโดยใช้ระบบอาวุธที่สหรัฐจัดหาให้ภายในดินแดนรัสเซียนั่นคือนโยบายที่ไม่เปลี่ยนแปลงทั้งนี้แม้ว่าเคอร์บี้จะได้ประกาศถึงแพ็กเกจความช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับยูเครนมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐพร้อมระบุว่าสหรัฐกำลังติดตามการรุกของรัสเซียในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนอย่างใกล้ชิดและทำงานตลอดเวลาเพื่อนำอาวุธและอุปกรณ์ไปอยู่ในมือของทหารยูเครนเพื่อให้ไปขับไล่การโจมตีของรัสเซียแต่เคอร์บี้ก็ย้ำเพิ่มเติมเข้าไปด้วยว่าอุปกรณ์และเงินทุนเหล่านี้ก็ควรใช้เพื่อเสริมสร้างการป้องกันของยูเครนเท่านั้นแทนที่จะโจมตีเป้าหมายบนดินแดนรัสเซียสำหรับคำแถลงของเคอร์บี้นั้นมีขึ้นหลังจากที่นายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้บอกเมื่อครั้งไปเยือนยูเครนในสัปดาห์ที่แล้วว่าสหรัฐปล่อยให้เป็นหน้าที่ของยูเครนว่าจะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐจัดหาให้โจมตีดินแดนรัสเซียหรือไม่โดยสหรัฐไม่ได้สนับสนุนหรือเปิดโอกาสให้ดำเนินการโจมตีนอกยูเครนแต่ท้ายที่สุดแล้วยูเครนก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะดำเนินการกับสงครามครั้งนี้อย่างไรจากนั้นประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนก็ได้เดินหน้าให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AFP เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วถึงข้อจำกัดในการใช้อาวุธจากพันธมิตรตะวันตกว่าความสามารถของรัสเซียในการโจมตียูเครนจากดินแดนของตนเองกำลังทำให้รัสเซียได้เปรียบในความขัดแย้งรัสเซียสามารถยิงอาวุธต่างๆจากดินแดนของพวกเขามายังยูเครนนี่คือข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดที่รัสเซียมีส่วนยูเครนก็ไม่สามารถทำอะไรด้วยอาวุธที่ตะวันตกส่งมาให้กับระบบของรัสเซียซึ่งตั้งอยู่ในดินแดนของรัสเซียได้เลยทั้งนี้กองกำลังของยูเครนคงจะประสบความสำเร็จมากขึ้นในสนามรบหากยูเครนไม่ถูกห้ามให้ใช้อาวุธที่ตะวันตกจัดหาให้เพื่อโจมตีเป้าหมายในรัสเซียนอกจากนี้ยังมีในกรณีที่นิวยอร์กไทม์และวอลสตรีทจอร์นัลสื่อดังของสหรัฐก็รายงานโดยอ้างอิงถึงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สหรัฐและยูเครนว่าเหล่าสสของยูเครนได้เรียกร้องให้สหรัฐยกเลิกข้อจำกัดในการใช้อาวุธของสหรัฐต่อเป้าหมายในดินแดนรัสเซียด้วยโดยคำขอนี้มีขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งยูเครนได้ยื่นคำร้องดังกล่าวต่อสหรัฐท่ามกลางความสำเร็จของกองทัพรัสเซียด้วยความหวังว่าแม้ในอดีตเรื่องนี้จะถูกปฏิเสธมาก่อนเพราะสหรัฐไม่ได้เห็นด้วยที่จะให้ยูเครนโจมตีเข้าไปในรัสเซียแต่ในตอนนี้ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้สหรัฐพิจารณาเรื่องนี้ซึ่งหากสหรัฐเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญไปเลยทั้งนี้แม้ว่ารัสเซียจะทำการรุกเข้าไปยังยูเครนได้อย่างต่อเนื่องแต่ทางยูเครนเองก็รุกเข้ารัสเซียและทำลายพื้นที่ของพลเรือนไปมากด้วยเช่นกันซึ่งทางนางมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกแห่งกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ได้ออกมาเตือนว่าเห็นได้อย่างชัดเจนถึงเบื้องหลังของการโจมตีอันป่าเถื่อนเหล่านี้สหรัฐและอังกฤษไม่เพียงแต่จัดหาขีปนาวุธวิสัยไกลและอาวุธหนักเท่านั้นแต่ยังให้ไฟเขียวสำหรับการใช้งานกับรัสเซียด้วยรัสเซียจึงขอเตือนสหรัฐอังกฤษและสหภาพยุโรปอีกครั้งว่าพวกเขากำลังเล่นกับไฟรัสเซียจะไม่ปล่อยให้มีการบุกรุกเช่นนี้บนดินแดนของตนโดยไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมา